ฝนมาทะเลหลวงไปไม่ถึงแล้วบ๊ายบายกลับก่อนนะ ดูฝนตกแล้วจ้าโอเคไม่ไปต่อแล้วนะกลับแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปไม่ถึง